การแข่งขันหมากรุกขุนทองคำครั้งที่8นะครับในรูปเป็นเซียนทนายนะครับกำลังรับรางวัลชนะเลิศนะครับต่อไปก็จะมาดูในเกมที่2นะครับดูบรรยากาศรอบรองนะครับก็รูปแรกก็โบสุพรรณกับสุรศักดิ์เชื้อชอฤทธิ์นะครับอีกรูปก็คือเซียนทนายแข่งกับหนูทองนะครับในรอบรองชนะเลิศครับเกมที่2รอบชิงขุนทองคำครั้งที่8หมากขาวนครตีสะอาดหมากดำสุรศักดิ์เชื้อชอฤทธิ์หรือว่าสิ่งร้ายจาก8 ริ้วนะครับครับหมากขาวม้ายงฝาหมากดำม้าเทียมรถครับเดินเบี้ยตัวนี้ก็ล็อกกันหมดเลยนะครับทำอะไรตรงนั้นครับเลยเสมอกันไปวางด้วยมาแล้วไหนมาเลยไม่กล้าเลยเดี๋ยววันนี้รับ
ครับดูภาพสวยๆของเซียนปองเลยครับนิตยสารบางลบปี2538นะครับเอาละครับวันนี้ก็กระดานที่2จบแค่นี้ก่อนนะครับ